Hello, I'm Ajahn Robert. สวัสดีค่ะอาจารย์ยุดี Welcome back to Eastland English. มาติวกราม่าและคำศัพท์พร้อมกับหาเทคนิคแบบจุใจในข้อสอบชุดที่ 7 กันค่ะ English Grammar and Vocabulary Tutorial. Directions. Choose the best option to complete each sentence. เลือกคำตอบที่ดีที่สุดเพื่อเติมแต่ละประโยคให้สมบูรณ์ Number 1.Due to the last-minute appointment with another firm, Maria blank Sean this afternoon. A. Is going to. B. Is meeting. C. Meets. D. Would have met. พอเราดูตัวเลือกแล้วก็รู้เลยว่าข้อนี้เทสเราเกี่ยวกับ tense แน่ๆ อันดับต่อไปก็ต้องหาคำระบุเวลาว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนไหนThis afternoon. แปลว่าบ่ายนี้ชี้ให้เห็นว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในอนาคตเราจึงใช้ Future tense. ดังนั้นตัดโครงสร้างที่เป็นอดีตออกก่อนเลย would have ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ในข้อดีแบบนี้เรียกว่า Past perfect conditional. คำว่า meet เป็นกริยาเติม s เข้าไปอีกก็จะกลายเป็นโครงสร้างของ Present simple. จะใช้เพื่อบอกถึงข้อเท็จจริงทั่วๆไปหรือเล่าถึงกิจวัตรประจำวันว่าเราทำอะไรบ่อยหรือไม่บ่อยขนาดไหนก็ประมาณนี้ค่ะทีนี้มาดูโครงสร้างของ future tense ว่ามีหน้าตาเป็นยังไง will ตามด้วย verb ช่องที่ 1 verb be ตามด้วย verb ing หรือ verb beต่อด้วย going to แล้วก็ตามด้วย verb 1 ก็ได้ค่ะพอเราเทียบโครงสร้างแล้วก็จะได้คำตอบคือ B. Is meeting. ส่วนข้อ A ที่ไม่ถูกบอกได้ไหมคะว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าข้างหลัง going to ไม่มีกริยาช่องที่ 1 ยังไงล่ะคะมาฟังประโยคที่สมบูรณ์ของข้อนี้กันเลยค่ะ Due to the last-minute appointment with another firm, Maria is meeting Sean this afternoon. แปลว่าเนื่องจากมีนัดประชุมด่วนกระทันหันกับอีกบริษัทหนึ่งมาริยาก็เลยต้องไปพบกับชอนช่วงบ่ายของวันนี้ Number 2. When the economy breaks down, you can become unemployed. It is truly blank. A. Stress. B. Stressed. C. Stressful. D. Stresses. รากศัพท์ของคำว่า stress ของตัวเลือกที่ให้มามีความหมายเกี่ยวกับความเครียดมาดูกันค่ะว่าประโยคนี้เขาเครียดเรื่องอะไรถ้าเศรษฐกิจพังคุณอาจจะถูกเลิกจ้างงานแล้วสถานการณ์แบบนี้มันเป็นยังไงล่ะคะคีย์เวิร์ดก็คือกริยา is ที่อยู่ในประโยคที่ 2เมื่อประโยคนี้มีกริยาแท้อยู่แล้วก็จะมีกริยาอีกไม่ได้เราจึงตัด A และ D ออกทีนี้ทั้ง B และ C ก็เป็น adjective ทั้งคู่แล้วเราจะใช้ตัวไหนล่ะให้ไปดูที่ประธานซึ่งก็คือ it ใช้แทนเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่เราจะใช้ adjective ที่อธิบายตัวมันเองได้เลยไม่ต้องทำให้อยู่ในรูปของ passive adjective Number 2. When the economy breaks down, you can become unemployed. It is truly stressful. แปลได้ว่าถ้าเศรษฐกิจพังคุณอาจจะตกงานมันเป็นภาวะที่ตึงเครียดมากๆเลย Number 3. We cannot refer the patient yet because he blank at the moment. A. Is being examined. B. Is examining. C. Is examined. D. Will be examined. โจทย์ในข้อนี้มีคำระบุเวลามาให้แล้วนั่นก็คือ At the moment. ชี้ให้เห็นว่าเหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นอยู่ดังนั้นโครงสร้างต้องมีทั้ง verb be แล้วก็ verb ing เราจึงตัดข้อ C และ D ออกได้เลยอีก2ตัวเลือกที่เหลือสามารถใช้บรรยายเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ได้ต่างกันก็ตรงที่ข้อ A เป็น passive แต่ B เป็น active กลับไปดูความหมายของโจทย์กันค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลนะคะทีมแพทย์บอกว่ายังไม่สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้เพราะว่าผู้ป่วยคนนั้นเขาทำอะไรอยู่กำลังตรวจเช็คร่างกายของตัวเองอยู่หรือผู้ป่วยคนนั้นกำลังถูกตรวจเช็คโดยทีมแพทย์คะคำตอบที่ถูกต้องคือ A is being examined. มาออกเสียงประโยคนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Number 3. We cannot refer the patient yet because he is being examined at the moment. หมายความว่าเรายังไม่สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้เพราะคุณหมอกำลังตรวจเช็คอาการของคนไข้อยู่ Number 4. What? You're still at your publisher? I don't think you can make it here in time. My boss blank by then. A. Would have left. B. Would leave. C. Will leave. D. Will have left. ก่อนจะหาคำตอบลองมาดูความหมายของบริบทนี้กันก่อนค่ะว่า tense ที่จะเติมลงในช่องว่างนั้นควรใช้ tense ไหนโจทย์บอกว่าอะไรนะยังไม่ออกมาจากสำนักพิมพ์อีกเหรอถึงตอนนั้นหัวหน้าของฉันก็น่าจะออกจากบริษัทไปแล้วจะเห็นว่าเป็นเพียงการคาดคะเนเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นเราจึงตัดข้อที่เป็นอดีตออกก่อนก็คือ Would have left. ส่วนข้อ B Would leave. เราจะใช้กับประโยคเงื่อนไขตัวเลือกที่เหลือสามารถใช้กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ทั้งคู่ก็ต้องมาหาว่าตอนที่หัวหน้างานจะออกจากบริษัทนั้นเกิดขึ้นตอนไหนมาดูรูปภาพประกอบกันค่ะเส้นสีน้ำตาลคือเส้นแบ่งเวลาเส้นสีชมพูคือเวลาณตอนนี้ที่เพิ่งรู้ว่าคนที่นัดไว้ยังไม่ออกมาจากสำนักพิมพ์เลยทางด้านซ้ายมือก็คือเวลาที่ผ่านมาแล้วส่วนด้านขวามือคือเวลาในอนาคตเส้นสีน้ำเงินแทนกำหนดเวลาที่นัดกันไว้ถ้ามาทันก็ได้เจอหัวหน้างานเมื่อคาดว่าเขาไม่น่าจะมาทันก็คือมาเลยกำหนดเวลานั่นเองกลับไปดูคีย์เวิร์ดที่โจทย์ค่ะคำว่า By then. ในที่นี้ก็คือช่วงเวลาเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงเวลาในอนาคตถ้าเราใช้ will leave จะแปลว่าเมื่อคุณมาถึงแล้วหัวหน้างานก็จะออกจากบริษัททันทีแสดงว่าเจอกันได้แป๊บหนึ่งแต่คุณมาสายนี่นาหัวหน้างานไม่อยู่คอยหรอกคำตอบที่ถูกต้องจึงเป็น Will have left. จะหมายถึงหัวหน้างานคงจะออกจากบริษัทไปแล้วล่ะกว่าคุณจะมาถึงน่ะ What? You're still at your publisher? I don't think you can make it here in time. My boss will have left by then. Number 5. In order to overcome your fears, for example, speaking English, you really need to blank them. เรามาแปลโจทย์ก่อนไปดูตัวเลือกกันนะคะเพราะข้อนี้เทสเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์โจทย์บอกว่าในการที่จะเอาชนะความกลัวของคุณอย่างเช่นกลัวในการพูดภาษาอังกฤษคุณจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างกับ Them. ในที่นี้ก็คือความกลัวนั่นเองมาดูวิธีจัดการความกลัวในการพูดภาษาอังกฤษกันค่ะตัวเลือกไหนจะเหมาะสมที่สุด A. Afford. ก็คือเอาเงินไปซื้อได้เลย B. Scream. กรีดร้องใส่เขาไปดัง C. Adore. ๆแสดงความรักและความเคารพซะเลย D. Face. เผชิญหน้าให้รู้แล้วรู้รอดไปกริยาที่ถูกต้องก็คือ Face. ประโยคที่สมบูรณ์ของข้อนี้จะอ่านได้ว่า In order to overcome your fears, for example, speaking English, you really need to face them. การที่จะเอาชนะความกลัวของคุณอย่างเช่นกลัวในการพูดภาษาอังกฤษคุณจำเป็นต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน Number 6. With the help of a dynamic team leader, I assure you that blank project will be completed before the deadline. A. They. B. Their. C. Them. D. Theirs.
โครงสร้างของประโยคบอกเล่าพื้นฐานทั่วๆไปจะประกอบด้วย ประธานกริยา แล้วก็ตามด้วยกรรมหรือไม่มีก็ได้ โจทย์ให้กริยามาแล้วคือคำว่า will ดังนั้นคำที่จะนำมาเติมในช่องว่างไม่สามารถเป็นกรรมได้คีย์เวิร์ดตัวต่อไปคือ project, ซึ่งเป็นคำนามจะใช้ they ไม่ได้เพราะคำนี้ทำหน้าที่เป็นประธานต้องตามด้วยกริยาเลยแต่เห็นไหมคะว่าในประโยคมีคำว่า project ขั้นอยู่ตัวเลือกในข้อดี theirs, ไม่สามารถนำมาขยายหรือวางอยู่ข้างหน้าคำนามได้ดังนั้นคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของและตามด้วยคำนามก็คือ their. ทั้งประโยคจะอ่านได้แบบนี้ค่ะ With the help of a dynamic team leader, I assure you that their project will be completed before the deadline. แปลได้ว่าด้วยความช่วยเหลือของหัวหน้าทีมที่มีไฟและมีความกระตือรือร้นฉันมั่นใจเลยว่าโปรเจกต์ของพวกเขาจะต้องเสร็จก่อนกำหนดการแน่ๆ Number 7. Instead of being blank, you should be proud of Tom because he is considering studying overseas. มีโจทย์มาให้ได้ท้าทายความจำและความเข้าใจในการใช้คำศัพท์กันอีกแล้วค่ะ งั้นไปดูความหมายของแต่ละคำกันก่อนเลย A. Pessimistic. ก็คือมองโลกในแง่ร้าย B. Optimistic. ตรงข้ามกับคำที่แล้วหมายถึงมองโลกในแง่ดี C. Useful. แปลว่ามีประโยชน์ D. Enthusiastic. หมายความว่ามีความกระตือรือร้นวลีที่บอกถึงความหมายที่ขัดแย้งกันเองในประโยคนี้ก็คือ Instead of. แปลว่าแทนที่จะทีนี้สังเกตที่ตัวเลือกจะเห็นว่าเป็นคำคุณศัพท์ทั้งหมดเลยดังนั้นก็ต้องหาคีย์เวิร์ดที่เป็นคำคุณศัพท์อีกคำในโจทย์ให้เจอเพื่อดูว่าตัวเลือกในข้อไหนมีความหมายตรงข้ามกับคีย์เวิร์ดคำนั้นเราก็จะได้คำว่า Proud. หมายถึงความภูมิใจซึ่งมีความหมายในเชิงบวกมีอยู่ตัวเลือกเดียวที่มีความหมายในเชิงลบนั่นก็คือ Pessimistic. มาฟังประโยคนี้กันเลยค่ะ Instead of being pessimistic, you should be proud of Tom because he is considering studying overseas. แทนที่จะมานั่งกังวลว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีคุณควรจะภูมิใจในตัวทอมนะที่เขากล้าคิดกล้าตัดสินใจไปเรียนต่อที่ต่างประเทศด้วยตัวของเขาเอง Number 8. Jennifer recommended this CCTV camera to her friends because it can turn on and record intruders by blank. A. Herself. B. Themselves. C. Itself. D. Ourselves. ตัวเลือกที่เห็นนี้เรียกว่า Reflexive pronouns. ก็คือคำสรรพนามที่ใช้อ้างถึงประธานแต่ทำหน้าที่เป็นกรรมเพื่ออธิบายว่าประธานทำอะไรบางอย่างกับตัวเองแล้วการกระทำที่ว่านั้นคืออะไรไปหากริยากันเลยค่ะ Turn on and record. หมายถึงเปิดแล้วก็บันทึกคำสรรพนาม it แทนประธานก็คือกล้อง CCTV เมื่อประธานเป็นสิ่งของเราจึงตัดตัวเลือกที่ใช้อ้างถึงคนออกได้เลยซึ่งก็คือ Herself. Ourselves. ทีนี้ทั้ง B และ C ใช้แทนสิ่งของได้ทั้งคู่แต่ต่างกันที่ประธานนับเป็นหนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งในข้อนี้ประธานนับเป็นหนึ่งเราจึงเลือกตอบ Itself. มาอ่านประโยคนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Jennifer recommended this CCT camera to her friends because it can turn on and record intruders by itself. เจนนิเฟอร์แนะนำกล้องวงจรปิดแบบนี้ให้เพื่อนของเธอเพราะว่ากล้องสามารถเปิดและบันทึกภาพขโมยด้วยตัวของมันเองได้ Number 9. Not only is the script well written, but it is also blank. We could not stop blank. A. Amused, laughing. B. Amusing, laughing. C.
amused, laughed. D. amusing, laughed. ถ้าตัวเลือกเป็นคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ed หรือ ing แสดงว่าเราต้องนำคำเหล่านี้ไปขยายคำนามคำนั้นก็คือ The script. หมายถึงข้อความบรรยายหรือบทพูดซึ่งเป็นคำนามที่ไม่มีชีวิตไม่สามารถมีสิ่งเร้าอื่นมาทำให้เกิดความรู้สึกได้เราจึงใช้ ing เพื่ออธิบายตัวมันเองว่าข้อความเนี้ยสนุกตลกดีนะคีย์เวิร์ดตัวต่อไปคือ stop. คำที่ตามหลังคำนี้ส่วนใหญ่จะตามด้วย verb ing หรือ to ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 ถ้ามี ing ตามหลังจะหมายถึงหยุดสิ่งที่ทำอยู่แต่ถ้าตามหลังด้วย to บวกกริยาช่องที่ 1จะหมายถึงหยุดสิ่งที่ทำอยู่เพื่อทำอย่างอื่นต่อไปดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ B. amusing, laughing. เมื่อเติมคำลงในช่องว่างจะอ่านได้ว่า Not only is the script well written, but it is also amusing. We could not stop laughing. แปลได้ว่าไม่ใช่แค่บทเท่านั้นนะที่เขียนออกมาได้ดีแต่มันยังตลกอีกด้วยทำให้พวกเราหยุดหัวเราะไม่ได้เลย Number 10. The audience responded positively to his words because he presented the speech blank. A. Confidently. B. Confidence. C. Confident. D. Confidential. โจทย์ข้อนี้วัดความรู้เกี่ยวกับเรื่องการวางตำแหน่งของคำแต่ก่อนที่จะไปหาคำตอบไปดูที่ความหมายของประโยคกันก่อนเลยค่ะเขาบอกว่าผู้ชมให้การตอบรับดีมากก็เพราะว่าอะไรล่ะคะมาดูที่คีย์เวิร์ดค่ะ Presented. คำนี้เป็นกริยาแปลว่านำเสนอแล้วคำประเภทไหนที่สามารถนำมาขยายกริยาได้เพื่อบอกให้ชัดเจนขึ้นไปอีกว่าการนำเสนอนี้เป็นยังไงแน่นอนว่าต้องไม่ใช่คำคุณศัพท์หรือคำนามในข้อดี confidential ไม่ได้มีความหมายที่เกี่ยวข้องกับความมั่นใจเลยคำนี้แปลว่าความลับค่ะคำตอบที่ถูกต้องที่นำมาขยายกริยาต้องเป็น adverb ซึ่งตรงกับข้อ A Confidently. ประโยคที่สมบูรณ์ของข้อนี้คือ The audience responded positively to his words because he presented the speech confidently. ผู้ชมให้การตอบรับเขาเป็นอย่างดีเพราะเขานำเสนองานได้อย่างมั่นใจขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะคะขอให้มีไฟในการเรียนภาษาอังกฤษและโชคดีในสนามสอบค่ะ Thanks so much for studying with Eastland English. If you liked this video, please smash that like button, subscribe to our channel, and put on notifications. That way you will be notified every time we make and release a new video. See you next time. แล้วเจอกันใหม่ค่ะ Sawadee krab. สวัสดีค่ะ